ทีวีกดติดตามช่องน้องบอสอย่าลืมกดไลค์แล้วกดกระดิ่งให้พอด้วยนะครับใส่กระเป๋าไว้ดีกว่าเดี๋ยวมันหายนะลูก
ขยับไม่ได้หนูเข้ามาดูได้นะชีเวกมันเป็นของเล่นหรือเป็นยางพาราเนาะ